สวัสดีเจ้าเก็บส้มปล่อยไปใส่อ่ะอ,อกบลาบูนะเจ้าออกป่าเมืองเขานะเจ้าอันนี้ส้มปล่อยหรือส้มออกนะเจ้าส้มปล่อยหรือส้มออกนะเจ้าอ่าเมนูวันนี้เราจะแกงปลาบูนะเจ้าอันนี้เป็นปลาบูเป็นปลาพื้นเมืองเนาะตัวใหญ่สุดก็บต๊ะอีแล้วเจ้าใบใหญ่ไปกว่านี้นะเจ้า หน้าตาปลาบูเนาะก็จะเหมือนปลาบูตัวใหญ่ๆนั่นะนะเจ้าแต่นี่ย่อขนาดเนาะปลาบูไซส์มินินะเจ้าเป็นปลานำห้วยนะเจ้ามาดูแม่เตรียมวัตถุดิบเนาะอ่าส้มออกหรือส้มปล่อยตะกี้ที่เขาเก็บมาเนาะแม่มาเด็ดมาไซเอาแต่ยอดอ่อนๆน,นะเจ้ามาดูเครื่องแกงเนาะใส่ขมิ้นลงไปตามด้วยเกลือหั่นหอมบัวหอมแดงลงไปตามด้วยกระเทียมพริกหนุ่มนะเจ้า หั่นใส่โคกลงไปตามด้วยผงชูรสเล็กน้อยผงนัวหน่อยๆน่อยะจ้ามาโขกขึ้ละเอียดเลยนะเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะจ้าพริกแกงป่าเนาะย้ายไปหน้าเต่าเลยเจ้าตั้งกระทะใส่น้ํามันเล็กน้อยนะจ้ากระเทียมลงไปเจียวเนาะกระเทียมหอมดีแล้วก็เอาพริกแกงที่เราตาตะกี้นะจ้าเอาไปคั่วให้มันหอมนะจ้าหอมดีแล้วก็จะใส่ปลาบูลงไปนะจ้า ปลาเมืองนะตัวน้อยเดียวน่ะเจ้าตามด้วยส้มปล่อยน่ะเจ้ายอดส้มปล่อยนะ่ะใส่ไปด้วยกันเลยนะเจ้าเรา,าจะใจน้าคลุกคลิกน่ะเจ้าล้างครกลงไปเลยเนาะอ่าแล้วก็กดปลาให้จมน้ําก็ทิ้งไว้เลยน่ะเจ้าบ่ามีกันคนต่อไปแล้วเนาะรอปลาสุกน่ะเจ้าอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วน่ะเจ้าก็มาชิมรสชิมชาติเนาะจางย่างก็ใส่ลงไปจางเกลือใส่เกลือน่ะเจ้าจางส้มก็ใส่ส้มเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะเจ้าปิดเตาครุกเคล้าให้เข้ากันก็นเรียบร้อยแล้วนะเจ้าแกงปลาบูเนาะแกงปลานำห้วยนะเจ้าใครมากไปชอบคลิปนี้ก็ฝาก like, กดไลค์ share, กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อันกับแม่ตัวเนะเจ้าเจอกันคลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้าแกงปลาบูฮ้อนๆน,นะเจ้าปลาบูปลาเมืองเหาเนาะ